บุรีรัมย์เราเปลี่ยนนะครับจากเป็นเมืองผ่านมาเป็นเมืองพักเป็นเมืองซึ่งเป็นเมืองต้องห้ามใช่ไหมครับที่จะขาดไม่ได้เลยบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นคนที่รู้จักยังไงบุรีรัมย์มันเกิดที่คนรู้จักเยอะมันเกิดจากสนามแข่งฟุตบอลระยะหลังๆมาท่านก็ทำสนามแข่งรถคนนี่เริ่มรู้จักเยอะแน่นอนว่าตอนนี้ GDP เราเติบโตมากขึ้นลูกหลานคนในบุรีรัมย์เนี่ยมีงานทำมากขึ้นพวกเขารับรู้ได้พวกเขาถึงมีใจที่จะร่วมด้วยช่วยกันบุรีรัมย์เนี่ยเราเนี่ยความที่เราเนี่ยเคยลำบากมาก่อนเคยจนมาก่อนเป็นเมืองปิดเป็นเมืองผ่านเป็นเมืองซึ่งไม่มีรายได้อะไรเลยเศรษฐกิจแย่มากผู้คนไม่มีงานทำต้องไปหางานทำที่อื่นต้องไปเรียนหนังสือที่อื่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรซึ่งมันอาจจะอยู่ในมิติที่แตกต่างเขาบอกถ้าไปบุรีรัมย์เนี่ยต้องตามน้ำกินนะแต่ก่อนนะเขาบอกคนอยู่บุรีรัมย์ต้องตามน้ำกินเพราะว่าบุรีรัมย์นี่มันแห้งแล้งส่วนใหญ่พื้นที่ที่ส่วนใหญ่มันใช้เกี่ยวกับการเกษตรการทำไร่ไถนาอย่างอำเภอหนองหงส์นี่มี335ตารางกิโลเมตรส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการทำการเกษตรไอ้โลกของมอเตอร์สปอร์ตมันก็หนีไม่พ้นหรอกนะครับเรื่องเสียงดังๆอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยภาพรวมของสังคมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มองว่าเรื่องเสียงเนี่ยมันเป็น noise pollution คือโดยปกติการสร้างเซอร์กิตแบบนี้เนี่ยในโลกเนี่ยไม่มีหรอกสนามกลางเมืองนะครับเพราะต้องพูดกันตรงๆว่าคุณจะไปสร้างเซอร์กิตแบบนี้นี่อยู่กลางเมืองเพราะวันนี้ต้องถือว่าช้าง International Circuit เนี่ยมันอยู่กลางเมืองของบุรีรัมย์ไปแล้วล่ะการดำรงคงอยู่ของเซอร์กิตการเกิดขึ้นของเซอร์กิตเนี่ยเมื่อมันมีแทร็กเดย์เมื่อมันมีการแข่งขันเมื่อมันมีการซ้อมหรือมันมีแน่นอนมอเตอร์สปอร์ตมันก็มาพร้อมกับอีเวนต์มันมาพร้อมกับดนตรีมากับพร้อมกับคอนเสิร์ตมันก็ก่อความรำคาญผู้คนเขาถึงต้องชิปมันออกไปอยู่ไกลๆจากเมืองสิ่งที่มันเป็นตัวสะท้อนและมันเป็นตัววัดที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือว่าณเดย์วันที่เราเปิดช้าง International Circuit เนี่ยเรามีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอมรี60 ห้องที่เป็นโรงแรม 4-5 ดาวโรงเดียวแล้วเราก็มีโรงแรมที่เป็นห้องพักประมาณ2 ดาว 3 ดาวอยู่ประมาณสักไม่น่าเกิน1,000 ห้องทั้งจังหวัดบุรีรัมย์5 ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยวันนี้เรามีโรงแรมเรามีโฮมสเตย์เรามีโฮสเทลนะครับซึ่งตัวเลขที่เราเก็บกันณเวลานี้ที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวเลขโรงแรมเพิ่มขึ้นถึง 8,000 กว่าห้องมันสะท้อนให้เห็นว่าจาก 1,000 มาเป็น 8,000 เนี่ยถ้าไอ้ noise pollution จากมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันไม่มีเนี่ยมันไม่มีทางทำให้ตัวเลขของโรงแรมที่พักโฮมสเตย์เนี่ยมันเติบโตขึ้นไปขนาดนี้นั่นหมายความว่าชาวบ้านเนี่ยในบุรีรัมย์เนี่ยที่เอาบ้านตัวเองบ้านหลังที่2บ้านสวนหรือบ้านที่ว่างเนี่ยมาทำเป็นโฮมสเตย์มาทำโฮสเทลเนี่ยเขาได้เห็นแล้วว่าไอ้มอเตอร์สปอร์ตนี้เนี่ยมันนำมาสู่การสร้างงานสร้างรายได้และทำให้ชีวิตเขานี่มีงานทำมีรายได้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นตัวเลขคนที่มาเมืองบุรีรัมย์จากเมื่อก่อนที่จะมีช้าง International Circuit กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเรามีไม่ถึง 500,000 คนมาถึงวันนี้เนี่ยเราโตมาเป็นนักท่องเที่ยวประมาณแต่3 ล้านคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพย์สินที่เรามีถามว่ามันเป็นกำไรเป็นเงินสดไหมมันก็ไม่แต่มูลค่าทรัพย์สินมันโตขึ้นมันก็เหมือนกันนั่นแหละนึกออกไหมเพราะฉะนั้นวิธีคิดก็คือแต่สิ่งที่เราทำให้ก็คือว่าทำให้มูลค่าของเมืองนี้ทั้งเมืองเนี่ยแอสเซทของเมืองนี้ทั้งเมืองของคนบุรีรัมย์ทุกคนเนี่ยมันสูงขึ้นซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่เราตั้งเมืองมาว่ามันจะมีตัวเลขผู้คนมาใช้จ่ายแล้วก็ทำให้เกิดรายได้ภายในพื้นที่ได้ถึง 3,000 กว่าล้านภายใน3 วันแต่ผมเชื่อว่าความเป็นจริงเนี่ยมันมากกว่า 3,000 กว่าล้านแต่ไอ้ 3,000 กว่าล้านที่มันเกิดขึ้นนี่จากการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
ตัวผมเนี่ยธุรกิจของผมเนี่ยเชื่อไหมว่าเราได้ไม่ถึง 1%นะสิ่งที่ทำให้เราได้เป็น Best Grand Prix of the Year สำหรับผมนี่ก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการรวมพลังของคนตัวเล็กๆแต่หัวใจใหญ่คือคนบุรีรัมย์ทุกคนไม่ว่าจะคนที่มาทำหน้าที่ล้างห้องน้ำทำความสะอาดเก็บขยะนะครับคนขับรถอีแตนนะครับคนที่มาเป็นเลอซองที่ใช้ชื่อว่าอาร์สมีทุกคนเนี่ยเป็นอาสาสมัครหมดทุกคนมาได้หัวใจที่เชื่อแล้วก็ตั้งใจว่าเราจะบริการนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาดูมอเตอร์จีพีให้ดีที่สุดเพื่อให้เขากลับมาบุรีรัมย์อีกกลับมาแล้วกลับมาอีกมาใช้เงินที่นี่แล้วจะทำให้เศรษฐกิจของเมืองนี้มันดีขึ้นแล้วทุกคนเนี่ยจะวินไปด้วยกันจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวเหล่านั้นด้วยกันนั่นคือหัวใจหลักเลยของความสำเร็จที่เราได้เป็น The Best Grand Prix of the Year ปกติแล้วมันก็ขับอยู่กับบ้านธรรมดาแล้วก็แค่รับจ้างขนข้าวขนอ้อยขนมันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับแต่เราได้ไปถึงจุดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจมากๆเลยครับอยากไปอีกเหมือนกับที่ผมว่า มันไม่รู้เหมือนกันครับตอนแรกๆก็คิดว่าไปรับจ้างพอเราไปเห็นอย่างนั้นแล้วนักท่องเที่ยวเขามาเยอะแล้วรถมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็เขารอขึ้นก็รอขึ้นอย่างเงี้ยเขาต้องการที่จะเข้าไปเที่ยวถ้าเราจะหยุดไม่ไปรับไปส่งเขากลัวจะเสียชื่อเสียงของจังหวัดบุรีรัมย์เราจำเป็นพวกเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดครับเรากล้าพอที่เราจะเอาเรื่องที่คนอื่นมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาโง่ๆของคนภาคอีสานอย่างจังหวัดบุรีรัมย์มาใช้ให้มันเป็นกิมมิคและมันเป็นซิมโบลิกเป็นสัญลักษณ์ของ MotoGP Thailand นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นคือหัวใจสำคัญเราจะเห็นว่ารถอีแตนไทยดังไปทั่วโลกเพราะ MotoGP ผมเชื่อเรื่อง creativity ผมเชื่อและผมพูดมาตลอดว่า creativity is unlimited คนดู MotoGP 18-19 สนามเนี่ยไม่เคยมีใครจำสนามได้เลยทุกคนจำแต่ผลการแข่งขันแต่ว่าปีที่แล้วทำไมมันมีภาพจำของ MotoGP Thailand มันไม่ใช่ภาพจำของผลการแข่งขันแต่มันเป็นภาพจำของรถอีแตนภาพจำของผู้คนเมืองเล็กๆที่มีหัวใจใหญ่ที่มีบริการที่ดีสำหรับการมาดูแลนักท่องเที่ยวอันนี้ไงคือภาพจำเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าภาพจำที่เราจะสร้างขึ้นต่อไปเนี่ยมันจะเป็นภาพจำที่จะทำให้คนอยากมาบุรีรัมย์ไม่ใช่เฉพาะการแข่งขัน MotoGP เท่านั้นแต่หมายถึงอยากมาเห็นเมืองบุรีรัมย์อยากมาเที่ยวเมืองบุรีรัมย์อยากมาดูเมืองบุรีรัมย์ทั้งในมิติของวันที่มีเรสหรือทั้งในมิติของวันที่ไม่มีเรสต้องยอมรับว่าปีนี้เราทำงานได้ง่ายกว่าปีที่แล้วเพราะ1คนไทยและคนบุรีรัมย์เชื่อแล้วว่า MotoGP เนี่ยมันเป็นเรสการแข่งขันที่สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศและเมืองบุรีรัมย์อันนี้มันมีคำตอบเป็นรูปธรรมแล้วนะครับ2รัฐบาลเองก็เชื่อแล้วว่าการมีเมกะอีเวนต์ที่มันเป็น World Event เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความร่วมมือของสองส่วนมันก็นำมาสู่การที่ทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็นว่าปีนี้กกท.จัดงบเรื่องสายสแตนมาให้แล้วนะเราก็สามารถที่จะไปหาของที่มีคุณภาพของที่ดีมาให้นักท่องเที่ยวทุกคนนักท่องเที่ยวแล้วแฟน MotoGP ทุกคนได้ดีกว่าเดิมนะครับหลังจากการประเมินผลจบการแข่งขัน MotoGP ในเดือนตุลาคมนี้แล้วเนี่ยก็คงจะเสนอเรื่องเพื่อขอต่อสัญญากับดอนน่าสปอร์ตไปอีก5ปีถ้าอยากให้กระทรวงกีฬาเนี่ยเสนอเรื่องการขอต่อสัญญา MotoGP ไปอีก5ปีเนี่ยสำหรับประเทศไทย
ก็ตุลานี้มากันเยอะๆมากันเพื่อบอกให้เห็นเป็นรูปธรรมว่า เราอยากให้มีอีเวนต์นี้อยู่กับประเทศไทยต่อไปอีกนานๆ